โอ้ยปากยางงามเลยพี่น้องเดี๋ยวเด้อปลาขะแยงครับปากแยงปลากดแย่งคู่ดีหนึ่งโอ้ปากแยงคือปากยางใหญ่เลยวะแย่งคู่ดีหนึ่งอุ้ยพี่น้องเอ้ยมือนี่เต็มเลยครับปลาขะแยงครับมือนี่3 หาครับพี่น้อง3 หาปืดยังคักเลยพี่น้องนะครับตอนนี้ผ่านไป1 ชั่วโมงนี่ครับ1 ชั่วโมงเมืองครับยอดเลยครับพี่น้องมันนี่กับทีมงานลงมามุ่นนะครับมากับพีบ้านเฮานะครับมันนี่เปลี่ยนบรรยากาศฝนตกพอดีฝนตกครับพายุเขาน้ำมันขึ้นใส่หม้องใส่ยังเป็นบรรยากาศครับนี่ก็จะมาลงรักปักฐานอยู่นี่นะครับวันนี้มาจากคนครับนี่4 5 6 7 คนครับทีมงานคุณภาพครับสิปักรักวันนี้แล้วครับวันนี้เบามือกันแล้วสิใส่มองสุดแค่ไหนเองแมนบ่เห็นห้อยคือกระดุกอยู่น่ะใส่เกลือนย่างพี่น้องบ้านตะรุงนะครับเดี๋ยวสู้เมืองเกลือนย่างครับปูนใส่เกลือนคนมันย่างหลายเลยครับลุยใส่มองกันพี่น้องลองเบิ่งหมานบ่มือนี่สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องเดียวพาชมพาชิมนะครับมื้อนี้ก็สีมามุ่นครับไปพี่เดียวก็สิอยู่ยามมองอยู่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องเดียวพาชมพาชิมครับมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมามุ่นนะครับนี่ก็มาถึงด้นแล้วก็ใส่น้ำมื้อนี้ก็สิไปยามมองนะครับบัดนี้ไปครับติดตามชมกันต่อไป นี่ครับมื้อนี้ฝนตกแห้งครับน้ำมูลขึ้นหลายจะมาครับนี่ก็มาครับหัวหน้าเผาครับ
มากัน6 คนครับมื้อนี้คนหนึ่งสุมไฟคนหนึ่งยามมองครับนี่ถึงดูคือบ่ครับคือครับเยี่ยมครับไปครับไปชมกันต่อไปนี่ก็เบิ่งคนทางยามมองนะพี่นะครับได้ขึ้นบ่ได้มันล้วนหลุนกันคุณครับคนนี้กำลังปลดมองครับนี่มามูนครับฝนตกแห้งพายุเขาครับหมู่กันครับนี่ครับกำลังปลดมองกูกำลังมันหมานะครับป้ากับบ่ค่อยใหญ่ดอก ป้าสองหามันก็มีสำนีแล้วพี่น้องเอ้ยนำเลยคุณจะใส่บ่ได้ดอกเพราะว่ามันน้ำมันไหลแห้งครับใส่ไปครับคุณเด้อตกอยู่ตาตุ้มหมดละ ถ้าผุนก็จะเป็นบาวโต่งครับ นี่ครับ กับบาวเอ็มนี่ป้าครับ ป้าสองหาพี่น้อง ใส่กำลังงามครับนี่ครับ กำลังได้ คืออยู่ครับพึ่งลงมาใหม่ กำลังได้ ถือดีอยู่ครับ ถึงชั่วโมงกำลัง ๆเป็นพี่น้อง ลงมานี่ครับน้ำก็ร้ายพี่น้องเอ้ย อู้ยามขึ้นเนาะถือดีกันตัวนี้เนาะ แต่ว่าสิอยู่บ่เด็กนี่แต่กระถาเบิ่งว่า กับมันคือเนาะ บอกบ่ถือวันนึงป้าหมูเอาบ่ได้เว้ยปักมันมีแยงแต่แล้ว โอ้ถือครับมื้อนี้ ทางนี้เป็นบ่ทัน เปลี่ยนบรรยากาศครับจากบ้านมื้อนี้ บ่ทันหลายพี่น้อง ป่ากำลังขาวครับช่วงนี้ แม่นเอาตัวใดอีกน่ะ นี่ก็ไม้แล้วครับมองหัวหนึงครับมื้อนี้ ข้างล่างเขาใส่กันนี่แหละ ไปแล้วครับหัวหน้าเบา ล่างไป นี่เบาเอ็มนะครับถึงดีกันตัวนั้นนี่ ตัว โอ้คือจะไปเรียนมาแต่เมื่อไหร่ถึงเนาะ ต้นเล่นน้ำใส่มาเรื่อยๆครับวันนี้ผลงานอยู่เป็นกันแย่งโคนะต้องมีตั้มมือ ติดแล้วครับมื้อนี้นี่ป้ากับสิรุ่นนี่แล้วครับมื้อนี้ สอง เบิ่ง หา นะครับ นี่นะเอ๊ะไม่อยากกำแห้งน้ำเลย น้ำมื้อนี้ปักเจ็บแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิไปเบิ่ง บ่าวโต่งนะครับมื้อนี้เป็นจังไดแน่นะพุ่นมาครับมาครับเป็นจังไดบ่าวโต่งหมานบ่ครับ ก็ได้คนอยู่ บ่าวโต่งบอกว่าพ่อได้ปนครับมื้อนี้นี่ป้าครับยันใส่ถุงสงนะครับถุงแยงบ่มีมื้อนี้นั่นครับนี่ครับเป็นป้าครับหูถือครับมื้อนี้โตก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ก็พอคืออยู่ครับ รถถุงยาง ถุงแยงโอ้ถือคือกันครับมื้อนี้เอาละครับคือครับมื้อนี้ว่างๆลงมาหาเหรียญมูนครับฝนตกซุมื้อน้ำท่วมหน้านะครับพายุเขาน้ำท่วมวิธีอีสานบ้านเฮาใส่หม้องหาปลาไปสั่นน้ำเกินครับช่วงนี้อยู่เงินซื้อมันก็น่าเบื่อครับต้องเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะไปเบิ่งคนก่อไฟมานะครับว่าเป็นจังไดเนี่ยสูบติดหรือบ่ติดไปครับเราต้องมาจังได สุดยอดครับ เอานิ้วสุดยอดครับมื้อนี้มาครับมื้อนี้ก็เบิ่งเบาต่ำสุมไฟนะครับควันหุยๆเลยแสดงว่าสุมติดแล้วครับมื้อนี้หลอดใต้แล้วครับหูกำลังควันเลยครับ แต่ผมมีไฟ ไอ้เขาอูดมันไปซื้อไม้แปดมันเปียก ติดป่ะนี่
ติด เดี๋ยวติดครับสัมภาระครับมื้อนี้บรรยากาศเปาเอ็มกำลังยามมองครับมื้อนั้นถือบ่นะพุ่นว่าจะได้เปล่าถือบ่โอ้บ่ถือครับนะพุ่นว่าอันนี้ก็สิมารอกันเบิ่งอีกประมาณ30นาทีนะครับผมก็สิลงน้ำแล้วมื้อนี้ โอเคครับผมตอนนี้ก็ทำการใส่มอง4 5 2 5 3 0ใส่ไอยูเข้มๆฟังพุ่นแล้วครับตอนนี้ก็มาย่ามอยู่ครับเบิ่งเบาตรงย่ามไอ2 หานะครับสิได้หลายบ่ได้หลายพี่น้อง บดปลาซอยกันนี่ครับบดปลาซอยเนี่ย นี่ครับนี่มองไง 2 หาครับ 2 หานะครับนี่น้ำเมืองน้ำครับพี่น้องกำลังไหลบ่ฮู้ว่าสิได้ใหญ่หรือ นี่ครับนี่ นี่ครับเบิ่งเลย2 หายกโชว์อีกยกโชว์เอามึงข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงไปจะได้งูนครับพี่น้องครับปลาแลนไต่ทรายเต็มเลยครับเดี๋ยว กระดังแดนครับ ปลดก่อนครับนี่แต่ปลางามเลยนี่ปลากด นี่ครับเดี๋ยวกันเด้อ ไอปลาขะแยงหลายอยู่ครับแต่ก็เสียวปักมือกันแต่3 ไอ4 หาบ่ทันได้ไปเบิ่งเลยมีแต่ปลางามกัน 4 หา เริ่มหนาวแล้วครับ เดี๋ยวได้4 หา นะครับพี่น้องอันนี้มองยังบ่าวเอ็ม4 หา ที่หาครับก็เพี้ยนเด้อครับเด้อครับ โอ้ตัวงามเลยพี่น้องเอ้ยปลาตะเพียนน้ำกำลังไหลอย่างแห้งเลยพี่น้องตัวสวยเลยใส่หลายโตอยู่ครับรอบนี้ขึ้นเอาไปรอบนึงแล้วเดี๋ยวยางกันต่อครับพี่น้องโอ้ยปากยางงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับก็ขยันครับ ปากแยงปลากด แย่งคู่ที่หนึ่ง โอ้ปากแยงคือปากยางใหญ่เลยวะ แย่งคู่ที่หนึ่ง ปลาติดถูน้ำกับพวกน้ำเอาต้อมลองวางดูต้อน้ บดแตก ำลอยเขามองเด้อชอบอย่างสวยเลยครับบอกเอ็มกับปดปลาขะแยงโพอยู่พี่น้องตัวเป็นยังไงเลยจนว่าจะปรากฏมานแล้วทิพย์แกลงมาอย่างคุณหน่อยแกลงมาแล้วขะแยงเป็นไรเนาะบ่าวตบเดี๋ยว สาดดิ2 ตัวเลยเนี่ยยางงามเลยพี่น้องเพียนตะเพียน ล้วน อย่างสวยเลยอย่างงามเลยครับนี่ก็4 โมงกว่าแล้วพี่น้องตะเว้นยังเห็นตะเว้นนะครับมือนี้บ่เห็นตะเว้นมา 3-4 มือแล้วครับฝนตกมือนี้ฝนบ่ตกไปครับอย่ามองพี่น้องมองอะไรนี่ตัวนี้นี่ อันนี้มอง30ครับ นะ ไอ้ย่ามโม่กับย่ามเนี่ยมันอันเดียวกันบ่ อันเดียวกันมองกับแนม เอาเลยครับเริ่มต้นกัน อุ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้หนูเต็มเลยครับ อด ปลาแย่งครับมื้อนี้ 3 หาครับพี่น้อง3 หา ครับ มียังคักเลยพี่น้องข้างหน้าดิไปจะไหน ครับ โอ้พี่ จับปลาเอาเลยครับ ปลาติดโท หมูถือขาครับมื้อนี้ มีแต่ปลาแยกโพงามๆเลยพี่น้อง3 หาเอ้าซอยกันปดโอ้เอาไปแล้ว คำสิคักกว่านี้ ว่าอยู่ครับคำนี่นาสิสุดยอดเลยเนาะ ยำแรงสิคักคือสิถือว่านี่เพ แม่ ราะ นดิ ว่าปลามันถึงว่าเขาไม่กินหาด ครับหัวหน้าเผาก็เอามองลงอีกแล้วนะ คุณน่ะเขา หัวหน้าเผา ตามสบายเลยคุณน่ะ
ปืดยังโพเพิ่งนั่นมันมีแต่แงวงามเลย มีทุกอย่างปลา ขอแค่อย่าให้น้ำมันขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นจะได้ก็ขึ้นครับพี่ บอกขึ้นซ้ำนี่พอแล้วขึ้นจะขึ้นไล่เอาไปแหวเลยเบิ่งนี่ครับเบิ่งให้ชัดปลาบ้านเฮา ปลามูล บ้านเฮา ขะแยงภูนี่ครับถุงกระปอดหนึ่งถ้าเบิ่งเดี๋ยวย่ามแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึงครับตอนนี้ขอปลดก่อนเด้อพี่น้องซอยกัน ตัวบ่งหูมันเลยบ่นี่ เอาเลยล่ะฮะลำมันโลดเดี๋ยวไปจงเบิ่งพุ่นนี่ครับขะแยงภูอีกแล้วครับพี่น้องอยากได้ปลากดนะทางนี้ ตัวนี้คือเด้อเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราถือหุ่นนี่ตัวใหญ่ ไปเดี๋ยวปลดก่อนครับ